ำเจ้าสายซื้อมาให้นะกินมันกันเด้อรสชาติเป็นจังไดแซ่บขากลับแต่โรงพยาบาลได้ดมเนาะมื้อนี้ก็เลยเอามาให้กินมื้อนี้กินทุเรียนแซ่บเว้ยเป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติหวานหอมเนื้อพอดีบ่บ่เละแต่แม่ก็มักแนวที่น่ะจังอันกินง่ายพอดี